เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนองเขียดหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศเช้าวันนั้นบรรยากาศเงียบสงบมีเพียงเสียงหัวเราะคิกคักของเด็กสาว2 คนที่กำลังคุยกันอย่างล่าเริงขวัญเธอจะสวยไปถึงไหนเนี่ยคนหล่อๆก็แห่มาจีบเธออยู่คนเดียว พูดอะไรนะหยาดพวกเขาก็แค่เข้ามาทักทายตามประสาเพื่อนกันเท่านั้นแหละแต่คำพูดของขวัญไม่ได้ทำให้หยาดสบายใจเลยในใจหยาดมันร้อนลุ่มไปด้วยความรู้สึกที่เรียกว่าความอิจฉาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนขวัญก็เป็นที่รักของทุกคนเสมอทั้งที่หยาดกับขวัญก็หน้าตาไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ขวัญผิวขาวกว่านิดหน่อยหน้าตาสวยคมส่วนหยาดผิว2 สีตาหวานแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมขวัญถึงได้ดูโดดเด่นกว่าเสมอโดยเฉพาะกับผู้ชายนู่นว่านเดินมานู่นแล้วเอ๊ะเดินมากับใครนะขวัญกระซิบพางชี้ไปที่ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งที่กำลังเดินเข้ามาก่อนที่จะหยุดยืนอยู่ห่างๆและที่เดินมาด้วยกันกับว่านก็คือลุงหนุ่มหล่อประจำหมู่บ้านที่สาวๆหลายคนหมายปองและหยาดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเธอจึงรีบทักทายลุงก่อนยังออกนอกหน้าพี่รุ่งจะไปไหนแต่เช้าคะนี่ไอ้ว่านเองก็เว้นระยะห่างจากพี่รุ่งบ้างเถอะเดี๋ยวใครมาเห็นเขาจะพานคิดว่าเป็นคู่รักกันซะหรอกสวัสดีครับคุณขวัญบังเอิญจังที่ได้เจอลุงพูดเสียงนุ่มนวลแต่สายตาของเขากลับเลือบไปมองที่หยาดแวบหนึ่งก่อนจะหันกลับมาที่ขวัญเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนหยาดก็มองลุงด้วยสายตาหลงไหลเธอแอบชอบลุงมานานแล้วแต่ลุงไม่เคยเห็นเธออยู่ในสายตาเลยไม่ว่าจะพยายามทำอะไรเขาก็จะมองเห็นแต่ขวัญเสมอผมอยากชวนขวัญไปเที่ยวในเนืองนะครับไปไหมไม่ได้หรอกขวัญต้องช่วยแม่ทำกับข้าวงั้นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมจะมารับแม้ลุงและขวัญจะเดินจากไปแล้วทว่ากลับทิ้งความเจ็บปวดเอาไว้ที่หยาดผู้ซึ่งได้แต่ยืนมองอยู่เงียบๆในใจเต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจเพราะคนที่เธอแอบมีใจให้กลับทำราวกับมองไม่เห็นตัวตนของเธอเลยคืนนั้นหยาดนอนไม่หลับด้วยความอิจฉาที่กัดกินอยู่ในใจสุดท้ายจึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปหาอาจารย์พจน์หมอผีผู้เรื่องลือว่ามีวิชาอาคมแก่กล้าบ้านของอาจารย์พจน์นั้นตั้งอยู่ที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านที่แม้หนทางจะมืดและน่ากลัวเพียงใดก็ไม่อาจขวางอำนาจของความอยากในใจหยาดไปได้แล้วหยาดก็เดินมาถึงบ้านของอาจารย์พจน์ในที่สุดมาดึกเดินค่ำคืนแบบนี้สงสัยจะมีเรื่องทุกข์ใจมากสินะแม่หนูคือหนูอยากให้ผู้ชายคนหนึ่งรักหนูค่ะ เรื่องแค่นี้เองอ้าวเอานี่ไปมันคือน้ำมันพลายแม่ยอดรักเอาไปใส่น้ำให้ผู้ชายที่เจ้าต้องการกินแล้วมันจะหลงรักเจ้าจนโงหัวไม่ขึ้นขอบคุณค่ะอาจารย์ค่าบูชาเท่าไหร่คะค่าของมันไม่ใช่เงินทองหรอกนะนางหนูแต่มันคือสิ่งที่เจ้ามีอยู่ในตัวตั้งหาก คืนนั้นหยาดก็ตกเป็นเหยื่อเล่ห์กลของอาจารย์พจน์เธอน้ำตาไหลพรากด้วยความเจ็บช้ำทั้งกายและใจแต่ว่าในห้วงลึกของความสิ้นหวังนั้นหยาดก็ยังคงกอดความหวังอันบิดเบี้ยวเอาไว้แน่นเช้าวันถัดมาลุงมาที่บ้านของหยาดแต่เช้าตรู่ความจริงเขาเพียงแค่หวังจะใช้หยาดเป็นสะพานทอดไปหาขวัญเท่านั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกลับต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงพี่รุ่งมีธุระอะไรหรือจ๊ะมาหาหยาดแต่เช้าเชียวหยาดเอ่ยถามพลางยิ้มบางๆให้ส่วนมือที่ซ่อนอยู่ด้านหลังก็กำขวดน้ำมันพลายเอาไว้แน่นในใจก็รู้สึกลังเลไม่กล้าใช้ของอาถรรพ์ชิ้นนี้เข้าเรื่องเลยนะ
คือผมอยากให้หยาดช่วยพูดชมตัวผมกับขวัญบ่อยๆเนี่ยขวัญเขาจะได้ใจอ่อน ทันทีที่ลุงพูดจบความเจ็บแปลบก็แล่นเข้ามาในใจหยาดทันที เธอจึงตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ถ้างั้นพี่รุ่งเข้ามานั่งก่อนสิจ๊ะ แล้วค่อยคุยกัน เดี๋ยวหยาดยกน้ำมาให้ ในขณะที่ลุงกำลังนั่งคุยกับหยาดอยู่นั้น ก็ดื่มน้ำที่หยาดเอามาให้ แน่นอนว่าในน้ำนั้นย่อมมีน้ำมันพลายผสมอยู่ และวินาทีนั้นเอง สายตาของลุงก็เปลี่ยนไป เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรักใคร่เสน่หา หยาดทำไมวันนี้ดูสวยกว่าทุกวันทำไมพี่ถึงมองข้ามความงามนี้ไปได้กันนะ ลุงเอื้อนเอ่ยกับหยาดด้วยเสียงพล่าซันก่อนที่จะจับมือของหยาดเอาไว้แน่น ส่วนหยาดก็ยิ้มแก้มแทบปลิในใจก็คิดว่ามันช่างคุ้มค่าเสียเหลือเกิน ที่เธอยอมมาความบริสุทธิ์ของตัวเองเข้าแลกวันเวลาผ่านไปไม่นานจากความรักที่เคยหวานซึ้งกลับกลายเป็นความเบื่อหน่ายของหยาดที่ทวีตัวมากขึ้นเพราะลุงไม่ทำมาหากินอะไรวันๆเอาแต่ตามติดเธอไปทุกฝีก้าวปากก็เอ่ยวาจาหวานหยาดเยิ้มแต่ในแววตาลึกๆนั้นกลับดูเลื่อนลอยบางก็ยืนพูดอยู่คนเดียวหรือคุยกับฝาผนังบ้านก็มี พี่รุ่ง พี่ปล่อยให้ฉันได้ไปเจอคนอื่นบ้างสิ นี่อะไรตามติดฉันทุกฝีก้าวเลย มันอึดอัดมากเลยพี่ ก็พี่รักหยาดไม่อยากให้อยู่ไกลสายตาหยาดอย่าว่าพี่เลยนะ อ้อยพี่คำก็รักสองคำก็รัก พี่ไม่เบื่อแต่ฉันเบื่อ ไม่ไหวละเราเลิกกันเถอะ หยาดอย่าพูดอย่างนั้นสิจ๊ะพี่เสียใจนะ หยาดไม่รอฟังคำใดๆต่อตัดสินใจวิ่งไปหาขวัญที่บ้านอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นัก ขวัญอยู่ไหมจ๊ะนี่หยาดเองเอาหยาดมีอะไรหรอวิ่งหน้าตั้งมาเชียว แล้วหยาดก็เล่าเรื่องที่เคยปิดบังเพื่อนรักเอาไว้ให้ขวัญฟังทั้งหมดขวัญถึงกับอึ้งตะลึงไม่คิดเลยว่าความหลงผิดเพียงครั้งเดียวจะทำให้หยาดต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้แต่แล้วจู่ๆว่านที่กำลังมาหาขวัญก็บังเอิญได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจึงช่วยเสนอทางออกให้ฉันได้ยินหมดแล้วล่ะขวัญถ้าเป็นแบบนี้เราไปปรึกษาหลวงปู่ที่วัดกันดีไหมภายในโบสถ์หลังเก่าเสียงสวดมนต์แผ่วๆดังลอดออกมาทางประตูไม้เผยให้เห็นแสงเทียนสลัวส่องกระทบภาพพระพุทธรูปเก่าแก่บนหิ้งและที่ด้านหน้าหิ้งนั้นก็มีพระชรานั่งสวดมนต์อยู่หลวงปู่ขอรับกระผมและเพื่อนมีเรื่องเดือดร้อนใจในขณะที่ว่านกำลังจะพูดประโยคต่อไปนั้นจู่ๆหลวงปู่ก็เอ่ยแทรกออกมาแล้วกับว่าท่านรับรู้เรื่องราวต่างๆมาก่อนแล้วอำนาจแห่งพรายมันไม่เคยให้ความสุขที่แท้จริงหรอกนะแม่หนูมีแต่จะกัดกินทั้งวิญญาณของผู้ใช้และชีวิตของผู้ถูกครอบงำและร่างนั้นจะกลายเป็นเรือนร่างของวิญญาณตนนั้นแทนแล้วหลวงปู่มีหนทางช่วยไหมเจ้าคะ ทางแก้นั้นมีประเดี๋ยวอาตมาจะทำวัตถุมงคลให้ไปส่วนจะได้ผลเพียงไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับจิตของผู้ใช้ด้วยคืนนั้นว่านเดินลุยเข้าไปในบ้านของหยาดที่นั่นลุงกำลังยืนคอยเมียรักอยู่ในความมืดดวงตาของเขาแดงฉานสะท้อนกับแสงจันทร์ที่ลอดส่องมาทางหน้าต่างแต่พอเห็นว่านเดินเข้ามาเขาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นสยะยิ้มสยองไอ้ว่านเพื่อนเกลอเอ็งเห็นหยาดเมียรักข้าไหมวะ หยุดเลยอีพลายมึงออกไปจากร่างของเพื่อนกูเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าไปพาหยาดมาหากูก่อน แล้วเพื่อนมึงจะรอด ทันใดนั้นจู่ๆร่างของลุงก็ลงไปชักดิ้นชักงอที่พื้นสีหน้าของลุงนั้นบ่งบอกถึงความทรมานอย่างแสนสาหัส
ยไอ้ว่านรีบไปพาหยาดมาเร็วเข้า มันบิดไส้ข้าไปมาจะปวดเหลือเกินเว้ย ไอ้ลุงมึงอดทนอีกนิด หลวงปู่ให้ของดีกูมาปราบผีแล้วมึงเจอกูแน่อีผีพลายทันใดนั้นว่านก็โยนตุ๊กตาดินปั้นเป็นรูปวัวตัวเล็กๆลงพื้นพร้อมกับท่องคาถาอิทธิฤทธิ์ตังอุเทตยันจะสิ้นเสียงสวดมนต์คาถาของว่านวัวธนูตัวนั้นก็ยังคงแน่นิ่งไม่ไหวติงใดๆตกใจหมด นึกว่าจะมีวัวธนูมาไล่ขวิดฆ่าซะอีก สงสัยจะไปบูชามาจากวัดพระบาทน้ำพุละมั้งถึงได้เข้มขลังเพียงนี้ เวรละกำลังจิตของเราถ้าจะไม่พอ ขวัญรีบสำรวมจิตแล้วสวดคาถาพร้อมกัน ขวัญที่เฝ้ายืนดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆก็พยักหน้ารับพร้อมกับสำรวมจิตตามที่ว่านบอกแล้วก็ท่องคาถาพร้อมกันอีกครั้งอิทธิฤทธิ์ตังอุเทตยันจะทันใดนั้นกระแสแห่งจิตของทั้งสองก็รวมกันเป็นหนึ่งลอยไปทางวัวธนูตัวนั้นทำให้จากวัวดินปั้นเล็กๆค่อยๆกลายสภาพเป็นโคทึกที่คึกพิโรธพุ่งเข้าไปกระแทกร่างของลุงด้วยความดุดันจนลุงกระเด็นลงไปนอนที่พื้นส่วนผีพลายก็ลอยแยกออกมาจากร่างของลุงในทันที ฝากไว้ก่อนเถอะ แล้วร่างของผีพลายก็สลายกลายเป็นควันดำลอยกลับไปที่สำนักของอาจารย์พจน์ในขณะที่อาจารย์พจน์กำลังนั่งสวดมนต์อยู่ที่หิ้งทำพิธีนั้นร่างของผีพลายก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของอาจารย์พจน์ อาจารย์ข้าแพ้แล้ว พวกมันมีวัวธนู มึงมันพลายกระจอกแบบนี้กูต้องฟาดซ้ำ ในขณะที่อาจารย์พจน์กำลังจะไปหยิบไม้หวายมานั้นผีพลายก็กัดฟันใช้พลังทั้งหมดที่มีบันดาลให้เกิดลมพายุพัดแรงจนกระทั่งเทียนที่ตั้งอยู่หน้าหิ้งนั้นล้มลงไปไหม้ขันครูแล้วไฟก็ค่อยๆลุกลามออกไปเรื่อยๆ มึงอีพรายทำอะไรของมึงวะ กูอุตส่าห์คอยรับใช้อย่างซื่อสัตย์แต่มึงกลับจะทำร้ายกูอีกนิสัยเขมรไม่เปลี่ยนแบบนี้ก็ตายไปในกองเพลิงเถอะ อาจารย์พจน์พยายามดับไฟแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะเปลวไฟนั้นได้ลุกลามไวมากอีกทั้งบ้านของอาจารย์พจน์ก็เป็นเพียงกระท่อมไม้ที่เป็นเชื้อไฟอย่างดีไม่นานนักเสียงร้องโหยหวนก็เงียบลงภายใต้เปลวไฟอันร้อนแรงหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงญาติที่หลงผิดและดวงใจแตกสลายนั้นก็เหมือนกับสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวกลายเป็นหญิงบ้านางหนึ่งโดยมีขวัญและว่านคอยดูแลแวะเวียนกันมาให้ข้าวให้น้ำไม่ขาด ว่านจ้าข้าวปลาอาหารของหยาดเสร็จแล้วนะ ยกไปให้ได้เลย จ้าได้เลยจ้าเสร็จแล้วเราไปทำบุญที่วัดกันต่อนะจำได้ไหมว่าวันนี้วันอะไรก็วันศุกร์ไงทำไมหรออย่าบอกนะว่าขวัญลืมวันครบรอบแต่งงานของเราแล้วว่านไม่ยอมนะแล้วทั้งสองก็หัวเราะต่อกระซิกกันอย่างมีความสุขส่วนลุงตั้งแต่เกิดเรื่องก็ออกจากหมู่บ้านเข้าไปทำงานในเมืองแล้วก็ไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านน้องเขียดอีกเลย